ฟุตบอล History คลิปนี้ขอเสนอนักเตะที่แขวนสตั๊ดในปี 2024 ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลาครับเช่นเดียวกับอาชีพนักฟุตบอลเมื่อถึงเวลาก็ต้องตัดสินใจแขวนสตั๊ดด้วยอายุที่มากขึ้นและสังขารที่โรยราสภาพร่างกายที่ไม่อาจสามารถยืนระยะในการฟาดแข่งกับเด็กรุ่นใหม่และจากฟุตบอลที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วหรือบางรายเกิดหมดแพชชั่นรวมไปถึงหมดสัญญากับทีมเดิมแล้วไม่สามารถหาทีมลงเล่นได้อีกต่อไปเลยเลือกที่จะประกาศแขวนสตั๊ดปิดฉากตำนานไปแบบหล่อๆก็มีไม่น้อยซึ่งสำหรับปีนี้ครับก็มีนักเตะชื่อดังๆที่ตัดสินใจแขวนสตั๊ดไปแล้วมากมายเหลือเกินซึ่งก็อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำโดยคลิปนี้ครับเราจะหยิบยกนักเตะที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จในโลกลูกหนังที่ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในปี 2024 มาให้ได้รับรู้กันเริ่มที่คนแรกครับอันเดรส อิเนต้าหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลผู้มีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 เขาประกาศยุติการค้าแข่งอย่างเป็นทางการในวัย 40 ปีเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองครับโดยตำนานของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเขาเป็นนักเตะไร้สังกัดนับตั้งแต่หมดสัญญากับเอมิเรตส์ครับสโมสรในลีกสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลังจบฤดูกาลที่แล้ว 2023-2024 ซึ่งก่อนหน้านั้นครับเขาเคยลงเล่นไปถึง 6 ฤดูกาลกับวิสเซลโกเบสโมสรในเจลีกประเทศญี่ปุ่นซึ่งจุดสูงสุดของอิเนต้าคือสมัยที่ยังลงเล่นให้บาร์เซโลนาครับเขามีเกียรติประวัติคว้าแชมป์มากมายทั้งลาลิก้า 9 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัยและบอลถ้วยในประเทศอีกหลายสมัยหรือสโมสรโลกเองก็ตามทั้งยังช่วยให้วิสเซลโกเบคว้าแชมป์เจลีกมาได้1 สมัยในปี 2023 ส่วนในระดับทีมชาติยิ่งสุดครับอิเนต้าพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2010 เป็นสมัยแรกของสเปนและแชมป์ยูโรในปี 2008 และ 2012 ได้อีกด้วยมันถึงขั้นที่ว่าสโมสรคู่แข่งของเขาอย่างเรอัลมาดริดยังยกย่องและเชิดชูอิเนต้าที่ทำให้ประเทศของพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุดคนที่2ครับราฟาเอลวารานต้องบอกว่ารายนี้เป็นข่าวที่ช็อกอยู่พอสมควรครับสำหรับการประกาศแขวนสตั๊ดของวารานที่เจ้าตัวตัดสินใจแขวนอย่างกระทันหันด้วยวัยเพียงแค่ 31 ปีเท่านั้นเพราะถ้าเทียบกับคนอื่นๆในตำแหน่งกองหลังอายุ 31 ปีเป็นวัยที่กำลังกลมกล่อมเป็นพี่ใหญ่คอยคุมแนวรับให้ทีมเลยก็ว่าได้ครับแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดของเขาคือไม่สามารถฝืนทนกับอาการบาดเจ็บเรื้อรังได้อีกต่อไปหลังเจ้าตัวครับเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมโคโมแบบฟรีเอเจนต์ซึ่งเป็นสโมสรน้องใหม่ในเซเรียอาอิตาลีที่มีเชฟฟาบริกาคุมทีมและหวังจะได้ลงเล่นกับลีกที่ไม่ได้เข้าปะทะรุนแรงมากนักแต่เขากลับลงสนามได้แค่เกมเดียวครับกระดานดวงแตกได้รับบาดเจ็บซ้ำที่หัวเข่าในเกมเดบิวต์ให้โคโมที่พบกับซามโดเรียโดยตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ครับเขาประสบความสำเร็จมากมายทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติเขาคว้าแชมป์ได้ถึง 18 รายการตลอดการค้าแข่งในถิ่นซานเตียโกเบอร์นาบิลทั้งได้แชมป์เอฟเอครับในช่วงที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกด้วยส่วนกับทีมชาติฝรั่งเศสเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 มาครอบครองได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าราฟาเอลวารานเองเขาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคของเขาและก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอีกครั้งจริงๆครับที่เขาแขวนสตั๊ดไปในวัยเพียงแค่ 31 ปีแต่ก็นั่นแหละครับโดยสภาพร่างกายและการบาดเจ็บมันก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นคนที่3ครับโทนี่โค้ชนี่คือหนึ่งในกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคเลยก็ว่าได้ครับอดีตดาวเตะวัย 34 ปีผู้นี้ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุดคนหนึ่งในโลกของฟุตบอลทั้งการเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดซึ่งการคว้าแชมป์คงไม่ต้องพูดถึงครับเพราะมันคงจะยาวมากมายเป็นหางว่าวทั้งยังคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติเยอรมันในเวิลด์คัพ 2014 แล้วก็ทิ้งท้ายกับราชันชุดขาวโดยการคว้าแชมป์ลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือการลงเล่นฟุตบอลรายการสุดท้ายของเขาครับเพราะเอาจริงๆเขาเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วแต่ก็ยังกลับมาช่วยทัพอินซีเล็กในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวไม่สามารถช่วยให้เยอรมันประสบความสำเร็จบนแผ่นดินเกิดได้และไปได้ไกลสุดแค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเท่านั้นคนที่ 4 เปเป้หลังจากที่โลดแล่นอยู่บนฟอร์ย่ามามากกว่า 20 ปีเปเป้ก็ตัดสินใจแขวนสตั๊ดเรียบร้อยครับด้วยอายุอานามที่ปาเข้าไป 41 ปีพร้อมบอกเหตุผลว่ามันถึงเวลาแล้วที่ควรจะพอและไม่สามารถเล่นได้ในระดับสูงอีกต่อไปแม้ว่าถ้าเอาจริงๆสภาพร่างกายของเขาจะยังดูดีเยี่ยมแต่ก็นั่นแหละครับด้วยอายุที่จริงๆแล้วเขาก็น่าจะเลิกเล่นไปตั้งแต่ 3-4 ปีก่อนด้วยซ้ำเปเป้ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับตลอดช่วงชีวิตค้าแข่งเป็นนักฟุตบอลอาชีพซึ่งช่วงที่น่าจดจำมากที่สุดในอาชีพของเขาคือการย้ายจาก FC ปอร์โตในสมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดทั้งเป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์มากมายมหาศาลส่วนในระดับทีมชาติเขาก็พาโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูโร 2016 มาครองได้แต่เรื่องที่ขึ้นชื่อที่สุดของเขาคือการเล่นที่ดุดันรุนแรงเรียกได้ว่าเป็นแข้งขาโหดและการเล่นที่สกปรกที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับการเข้าเสียบสกัดที่เด็ดขาดถึงลูกถึงคนบอลผ่านแต่คนห้ามผ่านทำให้กองหน้าที่เผชิญกับเขาต้องเจอกับฝันร้ายแบบไม่มีวันลืมแต่นั่นก็คือจุดเด่น
ที่สร้างชื่อให้เจ้าตัวจนมาในช่วงท้ายๆของอาชีพที่เขาย้ายไปอยู่กับปอร์โตเขากลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นครับเป็นเซ็นเตอร์แบ็กสายชัวร์อ่านเกมอ่านจังหวะไม่ปะทะหนักไม่หัวร้อนทั้งกลายเป็นผู้เล่นที่อายุเยอะสุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วคนที่5ครับเตียโกอาคันตาร่าเขาประกาศแขวนเกือกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาปิดฉากอาชีพค้าแข้งด้วยวัย33 ปีหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลนี่เองครับเตียโกเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์สูงคนหนึ่งในวงการลูกหนังเขาเติบโตขึ้นในศูนย์ฝึกลามาเซียของบาร์เซโลนาแล้วก็แจ้งเกิดขึ้นมาเต็มตัวในยุคของชาบี้เนต้าครับซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีตลอดแต่ก็ไม่อาจเบียดตำแหน่ง2คนนั้นได้จนต้องย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาซึ่งเขาก็เป็นตัวหลักให้เสือใต้ครับแต่ก็ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งจนทำให้สภาพร่างกายเริ่มไม่ค่อยดีนักในช่วงท้ายที่อยู่กับบาเยิร์นแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปในตอนนั้นครับที่ไปดึงตัวเขามาร่วมทีมแต่ก็น่าเสียดายครับที่เขาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนกลายเป็นเรื้อรังไม่สามารถงัดฟอร์มเทพที่เคยทำได้ออกมาใช้ในถิ่นแอนฟิลด์เลยและไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับสโมสรมากนักส่วนในเรื่องของการประสบความสำเร็จช่วงพีคสุดของเขาคงหนีไม่พ้นตอนที่อยู่กับบาร์ซ่าและเสือใต้ครับเขาคว้าแชมป์มาครอบครองได้ไม่น้อยทั้งลาลิก้า4 สมัยบุนเดสลีกา7 สมัยและมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก2 สมัยรวมไปถึงบอลถ้วยในประเทศต่างๆอีกมากมายคนที่6โจเอลมาติบอดีตกองหลังลิเวอร์พูลคนนี้ปิดฉากอาชีพด้วยการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับส่งผลให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักยาวมาเป็นปีซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลที่แล้วทันทีครับและก็ดูเหมือนว่าตอนแรกเขากำลังหาทีมใหม่และอยากกลับมาลงสนามอีกครั้งแต่ก็มีสื่อรายงานออกมาครับว่าเรื่องการฟื้นตัวของร่างกายเขาออกมาไม่ค่อยดีอย่างที่คาดหวังและก็เกรงว่าจะไม่สามารถกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีกทั้งช่วงที่เขาพักฟื้นไปนั้นเขามีโอกาสใช้เวลากับครอบครัวมากมายมันเลยทำให้ไฟในตัวของเขามอดลงจึงได้ทำการประกาศแขวนตัดในที่สุดคนที่7ครับเคลาดิโอบาโวอดีตผู้รักษาประตูวัย41 ปีเขาเล่นให้สโมสรระดับบิ๊กมาหลายทีมทั้งบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จมามากพอตัวจนสุดท้ายเขากลับมารีไทร์ในลาลิก้ากับเรอัลเบติสคนที่8ฟิลโจนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วครับกับนักเตะคนนี้กองหลังเลือดผู้ดีที่สร้างชื่อกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์และย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสูงถึง20 ล้านปอนด์ในตอนนั้นกับตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กผู้มีพรสวรรค์เขามีความทุ่มเทอย่างมากครับเวลาที่ได้รับการลงสนามแม้ว่าแฟนบอลอาจจะชอบล้อเขาที่ชอบมีจังหวะเหวอและมีมีมหน้าเหวอซึ่งทั้งหมดนั้นมันคือความทุ่มเทของฟิลโจนครับลูกที่น่าจดจำที่สุดน่าจะเป็นลูกที่เขาล้มตัวลงแล้วใช้หัวเตะบอลไปโดนชิรูออกหลังนั่นแหละครับก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลิกเล่นด้วยวัย32 ปีเพราะอาการบาดเจ็บที่รบกวนตลอดในฤดูกาลที่แล้วคนที่9เลโอนาร์โดโบนูชชีกองหลังกัปตันทีมแชมป์ยูโรทีมชาติอิตาลีวัย37 ปีเขาเล่นมาทุกบิ๊กทีมในเกาโชเซเรียอาครับก่อนจะย้ายไปเฟเนบาเช่ในลีกตุรกีและตัดสินใจแขวนตัดที่นั่นเมื่อจบฤดูกาลที่แล้วซึ่งตอนนี้เขาก็เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้บริหารให้กับยูเวนตุสอดีตต้นสังกัดของเขาเองคนที่10ไรอันเบอร์ตานแบ็กซ้ายสัญชาติอังกฤษวัย35 ปีเริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับเชลซีและมาสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองมากขึ้นที่เซาท์แฮมป์ตันครับก่อนจะตัดสินใจยุติการค้าแข่งในที่สุดกับเลสเตอร์ซิตี้เพราะปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องคนที่11โจฮาร์ดนี่คืออดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษที่ดีที่สุดคนหนึ่งและรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้อย่างยาวนานเขารุ่งเรืองสุดๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก2 สมัยเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก3 ปีติดต่อกันในช่วงปี 2010 ถึง 2013 ก่อนที่จะชีพจรลงเท้ากลายเป็นนักเตะพเนจรเพราะด้วยฟุตบอลสมัยใหม่ที่ผู้รักษาประตูต้องใช้เท้าเก่งเขาย้ายไปอยู่กับโตอิโน่เบอร์ลี่และสุดท้ายไปรีไทร์กับการ์ดโกเชลติกด้วยวัย37 ปีครับแต่ก็ยังไม่วายไปช่วยให้เชลติกคว้าแชมป์ลีกได้อีก3 สมัยคนที่12มาลูยานเฟรานีอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย36 ปีผู้นี้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองโดยการเล่นลูกอากาศที่โดดเด่นสมัยอยู่กับเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะรีไทร์อาชีพที่ประเทศจีนครับกับสโมสรซานตงไทซ่านและคนสุดท้ายครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆสำหรับโรมิโอเบคแฮมลูกชายคนที่2ของเดวิดเบคแฮมเขาประกาศแขวนตัดในวัยเพียงแค่22 ปีเท่านั้นครับกับเบนฟอร์ดชุด B ด้วยเหตุผลที่ว่าจะไปเอาดีทางด้านแฟชั่นเหมือนกับคุณแม่วิกตอเรียโดยโรมิโอครับเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลช่วงปี 2014 ถึง 2015 ก่อนจะไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่ทีมของคุณพ่อในปี 2021 แล้วสุดท้ายก็กลับมาอังกฤษบ่มเพาะฝีเท้ากับเบนฟอร์ดชุด B เป็นเวลา1 ปีแล้วก็ประกาศแขวนตัดไปในที่สุดซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันครับกับโรมิโอเบคแฮมลูกชายคนที่2ของเดวิดเบคแฮมและทั้งหมดนี้คือนักเตะที่แขวนตัดในปี 2024 ที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้